อย่างที่เห็นผมก็เป็นแค่เด็กนักเรียนเอกชนธรรมดาผมอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ที่ผมเช่าอยู่ผมตื่นเต้นมากที่ได้รู้ว่าเกมโปเกมอนภาคฮาร์ดโกร์กับซิลเวอร์วางขายแล้วผมยอมงดอินเทอร์เน็ตและสิ่งบันเทิงต่างๆนานาที่เสพอยู่ทุกวันเพื่อทุ่มเทให้กับการเรียนก่อนปิดเทอมเรื่องของชายหนุ่มที่เล่นโปเกมอนคิปปี้พาสต้าตอนที่1โรสซิลเวอร์ ตอนนั้นผมยังยุ่งกับเรื่องงานที่โรงเรียนและเป็นเป๊ะพวกรุ่นมาตลอดเลยผมไม่ได้ซื้อภาคโซซิเวอร์แต่ตอนวันวางขายหลังจากที่ผมปิดเทอมผมได้สั่งซื้อเกมนั้นทางเว็บอเมซอนแน่ละผมไม่ใช่พวกใช้ของหนีลิขสิทธิ์นะต้องใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งมันจะมาถึงผมตัดสินใจว่าระหว่างที่เกมกำลังมาส่งนี้ผมจะเล่นภาคซิลเวอร์ของผมรอไปก่อนดีไหมว่าแล้วผมก็นึกถึงตอนสมัยเด็กนู่นเลยที่แม่ผมตอนเกมโปเกมอนผมทิ้งเพราะงอแงเรื่องเซฟหลุดแน่นอนว่ารวมทั้งตลับเกมอื่นๆด้วยเลยผมสั่งซื้อเกมภาคซิลเวอร์มือสองมาซึ่งเป็นเกมเดียวของ GBC ที่ยังคงเหลืออยู่ในตอนนั้นราคา$10เองราคาดูน้อยสำหรับเว็บนี้นะฮะผมกลับไปบ้านและเริ่มเข้าสู่โหมดระลึกชาติสำหรับเกมเก่าทันทีเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งแปลกประหลาดและนั่นจะเกิดขึ้นคุณกำลังจะได้ต่อไปนี้ฟังต่อไปโลโก้เกมแฟลกฉายขึ้นมาบนหน้าจอเหมือนอย่างปกติแต่ปรากฏว่ามันค้างอยู่แค่นั้นผมคิดว่ามันคงจะเอาเออร์เลอร์หรืออะไรสักอย่างที่ผมปิดไว้แล้วเปิดมาอีกรอบปรากฏว่าเหมือนเดิมผมลองกด A กด Start แล้วปุ่มอื่นจนกระทั่งกระทุ่งโลโก้หายไปเหลือแต่จอดำทิ้งไว้ประมาณ5 วิและทันใดนั้นเองแทนที่ผมจะได้เข้าเมนูตอนเริ่มเกมเหมือนปกติผมกลับมาโผล่ในช่วงเกมที่ดูเหมือนว่าเป็นที่เล่นไว้ครั้งแรกล่าสุดผมว่าตลับเกมนี้สงสัยจะลวนแล้วมั้งยังไงก็เถอะผมก็ไม่บ่นหรอกมันก็คงเหมือนกับกดคอนตินิวนั่นแหละไหนดูสิว่าคนก่อนหน้านี้มันทำอะไรไว้บ้างอย่างแรกเลยผมเช็คอินข้อมูลเทรนเนอร์ของเขาชื่อของเขาคือจุดชื่อดูไม่แหวกแนวเอาซะเลยผมสังเกตว่าชั่วโมงการเล่นของเขาเต็ม999.99ชั่วโมงแล้วมีเข็มกลัดเต็ม16อัน99999โปเกมดอลลาร์รวมทั้งโปเกเด็กครบ251ตัวด้วยนั่นก็หมายความว่าเขาต้องมีทั้งตัวมิวและเซเลบี้อยู่ด้วยสงสัยไอ้หมอนี่นะคุณจะใช้สูตรไม่งั้นก็พวกฮาร์ดคอร์นั่นแหละเก็บมันทุกอย่างมาที่เกมจริงๆคราวนี้ผมลองเช็คดูว่าโปเกมอนของเขาจะเจ๋งขนาดไหนผมกลับไปตกใจมีแค่อันโน5 ตัวกับโปเกมอนตัวที่6ชื่อว่าฮูลี่เท่านั้นเองสงสัยผมจะโดนมุกตลกร้ายของไอ้หมอนี่เล่นเอาซะแล้วแต่ผมก็ลองเช็คข้อมูลของโปเกมอนทั้ง6 ตัวนี้ดูอย่างที่คิดเอาไว้เลยพวกมันเป็นอันโนนตัวอักษรต่างกันทั้งสิ้นเชิงทุกตัวเป็นเลเวล5ผมรู้สึกว่าวิวเล็กน้อยเมื่ออ่านตัวอักษรอันโนนเรียงกันได้ว่าเลเวลที่และตัวที่6มันเป็นฮิโนอาราชิรูปไอคอนตัวเล็กจะมองไม่ออกเป็นตัวอะไรกันแน่ต้องกดเข้าไปดูก่อนเป็นฮิโนทาราร่างธรรมดาเพียงแต่มันมีเลเวลแค่5และ HP เหลือแค่1รวมทั้งหมดโจมตี2 ท่าคือเรอแล้วก็แฟลตเท่านั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องตั้งชื่อว่าฮาร์ลี่ตั้งแต่นั้นมาไม่ใช่ประเด็นที่น่าแปลกก็คือผมเปิดเสียงจนสุดแต่กลับไม่มีเสียงโปเกมอนเลยเงียบสนิทมีทีมครบผมออกจากเมนูแล้วสำรวจผมออกตอนนี้ซึ่งก็คือหอคอยมาดาสึโบมิแต่ไม่มีพวก NPC อยู่เลยสักตัว
แปลกกว่านั้นก็คือเสากลางห้องนั้นไม่ขยับเลย มันกับพิงอยู่ที่หน้าด้านของหนึ่งช่องว่างนั้นไม่มีเสียงเพลงและไม่มีทางออกหรือบันไดผมเดินดูไปรอบๆแต่ก็ไม่เจอทางออกเลยนี่เหรอหอคอยดาซึระบุนี่แบบนี้ผมเคยเห็นแน่ผมลองเช็คดูไอเทมในกระเป๋าเพื่อหาอิสเปดลบแต่กระเป๋าไม่มีไอเทมอะไรเลยไม่มีแม้แต่โปเกมอนปลาด้วยในที่สุดผมก็พบบันไดมันถูกซ่อนอยู่หลังเสาจากมันมาจอก็มืดสุดสนิทและเสียงเพลงก็เริ่มดังขึ้นผมรู้สึกขนลุกทันทีมันเสียงของวิทยุเปิดในโบราณอันโนชัดๆผมได้รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่หน้าจอรอโหลดแต่เป็นเพียงห้องมืดและต้องการใช้ท่าแฟลชแต่ก่อนหน้านี้ผมลองเช็คโปเกมอนเกียร์แล้วรีบเปลี่ยนขึ้นเสียแต่กลับไม่มีเมนูของวิทยุโทรศัพท์หรือนาฬิกามีเพียงเมนูของแผนที่รูปโกลต่อจากนี้จะขอเรียกว่าว่าโกลที่เดินอยู่ในจอมมืดเท่านั้นแหละผมเรียกว่าได้ว่าฮิโนอาราชิมีท่าแฟลชอยู่ผมปิดโปเกมอนโปเกโกขออภัยครับผมปิดโปเกเกียร์และกดใช้แฟลชทันทีแต่กลับไม่มีข้อความประมาณว่าฮันลี่ฮัสแชทแฟลชหรืออะไรทำนองนั่นแหละห้องสว่างขึ้นทันทีมันเป็นห้องที่มีสีแดงเถือกเหมือนเลือดและมีเส้นทางเดินสีเทาลงไปทางทิศใต้ที่นี่แหละก็ไม่ใช่บันไดเดียวกันผมไม่มีทางเลือกนอกจากมุ่งสู่ทิศลงหน้าจอมืดทุกๆ29ผมเดินกระทั่งสุดทางมีป้ายข้อความว่ามันเขียนว่า to black now แล้วมีคำขึ้นว่า yes no แต่ก็ไม่มีคำถามหรืออะไรก่อนเลยผมกด yes แม้ว่าไม่รู้ว่าถามอะไรแต่คราวนี้จอกับมืดครั้งแล้วมีเสียงดังปืดพร้อมกับข้อความ hungry and frightened ทั้งที่มันไม่ได้ติดสถานะผิดปกติหรืออยู่ในฉากต่อสู้เลยและเสียงเพลงวิทยุขึ้นโปเกแฟลชก็ดังขึ้นผมรีบเช็คดูโปเกมอนทันทีและปรากฏว่าเขาหายไปจากปาร์ตี้แล้วและแทนที่จะเป็นโปเกมอนตัวเดิมมันกลับถูกแทนที่ด้วยอันโนเลเวล10ทั้งหมดผมลองทำแบบเดิมคือดูข้อมูลและกดตัวอันโนนคราวนี้มันสะกดได้ว่าไฮที่ได้ขออภัยที่เสียงรบกวนด้วยนะครับหลังจากการเปลี่ยนแปลงอันน่าขนลุกนั้นห้องก็กลับสว่างขึ้นเองคราวนี้ผมมาอยู่ห้องเล็กจิ๋วขนาด4 ช่องกำแพงเป็นอิฐสีเทาและพื้นด้านในที่ผมยืนอยู่เหมือนมันว่างเปล่าเหลือเกินด้านนอกเป็นหลุมเหมือนจากในเกมภาคเลสบูจำนวนมากล้อมเอาไว้เป็นหย่อมๆผมลองเดินไปรอบๆสะกดแล้วกด A แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยผมสรุปเอาเองเลยว่าสงสัยเกมนี้โดนแฮกแล้วแหละไอเวนที่ไหนได้ไม่รู้เอามาตั้งขายในเกมช็อปได้ไงถึงกระทั่งนั้นความอยากรู้อยากเห็นของผมก็ยังมีอยู่ผมก็ลองไปเช็คข้อมูลเทรนเนอร์ปรากฏว่ารูปของโกลในตอนนี้ไม่มีแขนเขาดูน่าเศร้าแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นน่าเศร้าหรือมือลอยดีนะผมอธิบายไม่ถูกเลยและคราวนี้มีเข็มกลัด24 อันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แน่ๆเลยแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นตัวโกของผมหมุนติ้วเหมือนเอฟเฟกต์ใช้ Epic Slope แต่ทันทีนั้นมันจะลอยขึ้นกับดิ่งลงด้านล่างแทนเหมือนจมลงไปตัดฉากหน้าจอไปเสียงเพลงก็หยุดลงเมื่อตัวของเพลงเมื่อตอนขออภัยครับเมื่อตัวของผมลงสู่พื้นสไปร์และโกตอนนี้กลับเป็นตัวสีขาวซีดทั้งตัวแทนที่จะออกแดงๆส้มๆเหมือนปกติเหมือนเขาหลุดออกจากเกม
บอยปกติมา GBC ยังไงก็ไม่รู้ผมเช็คดูข้อมูลเขาอีกทีเลือกเต็มตัวของเขาคือสีขาวเหมือนในสไปซ์ตัว32 อันดูเหมือนว่าเขาตอนแรกที่จะเปลี่ยนไปนี้น่าจะบ่งบอกอะไรสักเสียแล้วผมเช็คดูในโปเกมอนต่อไปมีอันโนน5 ตัวกับเลบี้เลเวล100 อีกตัวโดยที่ว่าไม่มีชื่อเล่นอยู่แล้วพวกอันโนนตอนนี้เลเวล15กดอ่านต่อไปได้ว่าดิวนิงข้อมูลของเซเลทับบี้มันเป็นเซเลบี้ต่างสีหากแต่ว่าสไปซ์ของมันมีแค่ครึ่งตัว1 ขา1 แขน1 ตาและ1 ท่ารีสโซนพื้นที่ผมอยู่ตอนนี้หอคอยเป็นมาดาสีม่วงสีโบมิเหมือนในตอนแรกสุดเสาไม่เคยเคลื่อนไหวหากแต่ตอนนี้ห้องสีแดงฉาดผมเดินไปทางเสาเหนือเดินไปเดินไปเดินไปเหมือนไม่รู้จบจนในที่สุดผมก็ได้พบพวกNPC ผู้ชายหญิงอยู่ตามเมืองต่างๆเหมือนที่ผมเคยเห็นแต่พวกเขายืนเรียงแถวชิดผนังและตัวเป็นสีขาวด้วยผมลองกดคุยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยผมเดินต่อไปจนกระทั่งสุดท้ายผมเจอปลายเสาเหมือนถูกหักออกไปและมีเลสซึ่งเป็นร่างโปร่งใสมองทะลุพื้นได้ยืนอยู่นั่นผมเดินขึ้นไปหาเลสเดินต่อไปยังไงก็แทบไม่ทันที่ได้กด A แต่ผมเข้าฉากต่อสู้ทันทีเสียงเพลงเริ่มบรรเลงขึ้นและเป็นเสียงเพลงอันโนนเหมือนที่ได้ยินแต่เป็นเพลงเล่นเพลงถอยหลังสไปซ์ด้านหลังของโกเหมือนกับรูปเต็มไปด้วยตาของเขาคือน้ำตาเลือดผิวขาวซีดไม่มีแขนสไปซ์ของเลสก็เช่นเดียวกันเป็นร่างโปร่งใสเหมือนกันข้อความขึ้นไม่เหมือนปกติว่า when to battle แต่ไม่มีชื่อคนต่อสู้ขึ้นมาเลยทั้งคู่โปเกมอนทั้ง2 ตัวทั้งที่ตัวผมมีอันโนที่5 ตัวแล้วก็เหลือเซเลทับบี้ของผมก็เลยเอามาต่อสู้มีแม้กระทั่งสไปค์ครึ่งตัวของมันด้วยเสียงเอฟเฟกต์ประกายของตัวต่างสีนั้นไม่แปลกไม่เหมือนเดิมแต่เป็นเสียงเหมือนใช้ท่าซีสแกร์หรือเปล่าไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับอ่านไม่ค่อยออกซ้อนกันหลายเสียงแล้วมากกว่าเลสได้ปิกาจูออกมาแต่มันไม่มีเลเวล255แล้วสไปค์ของมันดูเศร้าหมองเหมือนว่าจะมีน้ำตาด้วยไม่มีเมนูไฟท์ไทม์เพราะก็รันขึ้นมาแต่กลับถูกบังคับให้เขาเมนูเลือกท่าโจมตีเองดื้อๆเทเลทับบี้อยู่แค่ท่าเดียวคงทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากจะเลือกใช้ท่าปิกาจูได้เริ่มโจมตีก่อนปิกาจูยูสคลัสความเร็วของเขาลดลงพลังด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นแทนผมจะไม่ได้เหมือนกันว่าปิกาจูมันเรียกท่าคลัสได้ด้วยหรือคาริสยูสเอลโซนโปเกมอนทั้งคู่ก็ต้องถูกโอเคภายใน3 เทิร์นผมไม่มีทางเลือกแต่จากนั้นผมไม่ได้กลับเข้าเมนูการต่อสู้อีกเลยทั้งที่ดำเนินการต่อไปผมควบคุมอะไรไม่ได้เลยทั้งที่สังเกตว่าไม่มีเอฟเฟกต์และท่าแสดงให้เห็นด้วยปิกาจูยูสเฟลพลังโจมตีนั้นเบาเหลือเกินเมื่อเทียบกับเลเวลของเขาแม้พลังชีวิตเขาจะเต็มอยู่ก็ตามบรัสยูพาโซนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากใช้ท่านี้ไปแล้วปิกาจูจูสฟาสอินโทคราวนี้พลังโจมตีสูงมากทำให้เซเลบี้เหลือพลังไม่ถึง10 หน่วยHalf Use Panty Intro เฮ้ยผมจำได้นะว่ามันมีท่าโจมตีตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ใช้ไปแล้วคราวนี้ทั้งคู่เหลือประมาณ150 เท่ากันปิกาจูยูสเมลคุเซเดทับบี้หนีไม่ได้แล้วท่าพัสโซนแสดงผลแล้วเซเดทับบี้ของผมหมดสภาพตอนนี้สู้ฮะแต่ถ้าว่าข้อความปรากฏนั้นกลับเป็นคำดินได้อีกแทน
รูปเซเลทับบี้จะล่วงลงข้างล่างเหมือนปกติมันกลับหายวับปิกาจูจะคงอยู่บนสนามแม้ถ้าจะแสดงอยู่ก็เถอะปิกาจูกำลังใช้ท่าอีกท่ามันควรใช้เกิน ใช้เกิน4 ท่าไปแล้วด้วยซ้ำกรุณาขอไปด้วยครับกรุณาให้มันให้เกียรติหน่อยสิปิกาจู use this ball แล้วก็มีข้อความขึ้นมาว่าปิกาจู has died จำเรื่องภาพของปิกาจูค่อยๆเลื่อนหายไปผมกลายเป็นผู้ชนะสไปค์ของเขาของเล็กก็ปรากฏขึ้นพูดว่าจุดและจุดนี้ถึงกับพังงะเลนรูปปั้นนั้นไม่มีหัวมีเพียงร่างกายโปร่งใสขาวๆจากการต่อสู้จากจบลงผมก็เลือนหายไปพร้อมกับเสียงเพลงผมกลับมาในฉากปกติสไปค์โกเปลี่ยนคราวนี้เขาเป็นร่างโปร่งใสเช่นเดียวกันมันเรียบอย่างรวดเร็วตอนนี้รูปเขาเหลือแค่หัวและผิวขาวแล้วก็มองด้วยตากลวงมืดตอนนี้เขากลายเป็นอันโนน20ได้ข่าวว่าโนโมคงไม่มีเสียงแล้วมีเสียงเพลงต่อแล้วคงไม่มีเสียงเพลงแต่ตอนนี้ผมกลับมายังห้องของผมเมื่อวาร์ปมาแล้วคงสงสัยเล่นเกมนี้อย่างปกติจริงๆทีแต่เปล่าเลยไอ้บ้านั้นมันทำอะไรอีกแล้ววะเนี่ยผมเดินไปแล้วกดเช็คของต่างๆในห้องทางวิทยุคอมทีวีไม่มีการตอบสนองอะไรเลยผมรู้สึกหวั่นเล็กๆแล้วผมเดินลงบันไดไปเจออะไรสักอย่างผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินไปผมโผล่มาที่ชั้นล่างทุกๆครั้งแต่มันก็เป็นตามปกติเว้นแต่ไม่มีอะไรแน่ผมกดทุกอย่างในห้องนี้แล้วไม่มีการตอบสนองเหมือนเดิมผมตัดสินใจออกไปข้างนอกบ้านและดูต้องเหมือนประตูที่ควรนำทางให้ผมออกไปสิแต่ทุกๆการเดินออกมันจะมืดทั้งห้องเลยมันเกิดอะไรบ้าขึ้นออกมาแล้วเนี่ยเส้นรอบนอกของตัวโกติดกับตัวที่พื้นมืดกำลังเดินอยู่หลังจากเดินมาไม่นานสุดท้ายผมก็ได้พบกับอะไรบางอย่างปกติโกนั่นเองผมจะลองกดคุยเขาพูดว่า goodbye fellow เว้นวรรค follow และเขาก็หายไปจากนั้นก็มีข้อความ use nightmare ขึ้นผมบังคับร่างไม่ได้เลยองศาโคงของโกหมุนติ้วเหมือนเดิมเหมือนใช้สเปคลดดิ่งลงผมกลับมาที่ห้องเล็กจิ๋วมีพื้นที่ว่างเปล่าที่ห้องล้อมไว้ด้วยหลุมศพอีกครั้งคราวนี้ไม่มีสไปร์ไม่มีเคลื่อนย้ายลูกปั๊มของโกก็หายตัวโดยลงยิมเข็มกัด0 อันและลูกของพวกผู้นำลงยิมโจโตถูกแทนที่ด้วยหัวกะโหลกทั้งหมดผมลองเช็คดูโปเกมอนคราวนี้อันโนนทั้ง6มีเลเวล25ผมกล้าพอดีที่จะอ่านตัวอักษรโนนที่จะกลับได้ว่า I made it เมื่อผมกดออกมาดูเมนูข้อความสุดท้ายก็ปรากฏและบอกว่า RIP ที่แท้แล้วห้องนั้นคือห้องหลุมศพขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยศพอื่นๆกองนั้นตายไปแล้วเป็นไปไม่ได้ว่าเขาตายไม่กี่ปีหลังจากเอาชนะเรดได้แม้เขาจะเป็นเทรนเนอร์เด็กหนุ่มที่พยายามรวบรวมเข็มกัดจำนวนมากและมุ่งมั่นเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ความพยายามของเขาถูกลืมจนเลือนจนหมดสิ้นในยุคโปเกมอนถัดไปผมไม่สามารถกดให้ออกจากข้อความนี้ได้เลยผมลองเซตเกมใหม่ก็เหมือนเดิมที่ผมเหมือนเปิดเกมครั้งแรกฝันร้ายน่าสะพรึงนี้หลังจากประสบการณ์ในวันนั้นผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกลตัวอักษรโนนอีกเลยมีคนพูดกันว่าโปเกมอนยุคแรกเท่านั้นที่มีตำนานและเรื่องเล่าแอบแฝงอยู่หากคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ผมพัฒนาคลิปต่อไปโปรดระวังพวกแฮกด้วย